ครับนี่คือระบบเบรกกับคลัตช์ของโครงสยามแบบแนวนอนนะครับนี่ผมเข้าเกียร์ไว้แล้วนะครับหมุนมูเล่แล้วล้อก็จะหมุนครับแล้วทีนี้ผมจะกดคลัตช์แล้วก็เบรกพร้อมกันครับนี่ล้อจะไม่หมุนครับแต่มูเล่จะฟรีได้ครับดีนะครับเนี่ยครับเบรกพร้อมคลัตช์ครับล้อไม่หมุนครับโอเคระบบเบรกกับคลัตช์โครงสยามนะครับ